ครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่หนาวมากนะครับมาตกหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืน เลย แต่ว่าก็ โอ้ สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือมีไฟดับ น้ำไม่ไหลนะครับ หนาวมากมาก ทนอยู่แบบทรมานไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไม่มีน้ำใช้เข้าห้องน้ำไม่ได้อากาศหนาวนะครับ ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆเพราะว่ามันฮีตเตอร์ไม่ทำงานนะครับนะครับแล้ว หนาว อากาศก็เลยหนาวมากนะครับผม